วัสดีค่ะพบกับช anel ของลาบิลลี่แล้วเนาะวันนี้มีอะไรมาให้ดูมาเก็บนั่นเองค่ะก็มีหลายสีนะคะเดี๋ยวให้ไปดูกันเลยว่ามีสีอะไรบ้างนะคะอันแรกเลยนะคะก็จะเป็นสีม่วงอย่างนี้นะคะแล้วก็สีต่อมาก็จะเป็นสีน้ำเงินแบบนี้ค่ะเดี๋ยวเก็บใส่ก่อนนะคะขออภัยในการลกนิดนึงนะคะต่อมาก็จะเป็นสีชมพูแบบนี้แล้วก็เป็นแบบนี้นะคะต่อมาก็จะเป็นสีเหลืองแบบนี้นะคะล่ะขอไว้ในการขยับกล้องนิดนึงนะคะโอเคค่ะอุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมคือนี่กรรไกรนะคะอันนี้เนี่ยสีชมพูนะคะแกะ3 ห่อนะคะก็ได้เท่านี้แหละมันน้อยเนี่ยอันละ5 บาทนี่ก็5 บาทห่อหนึ่งเนี่ย5 บาทแต่ว่าบิวซื้อมาเป็นแบบนี้บิวซื้อมาเป็นแบบนี้เลยนะคะโอ้โหประโยชน์ชัดๆเลยประโยชน์จริงๆด้วยอันพวกนี้เราทำไปแล้วนะคะเนี่ยไอ้พวกนี้เราทำไปแล้วนะคะแต่ว่าไอ้ตัวสีชมพูนะคะอันเพิ่งทำ2 อันนะคะเพราะว่าจับฉลากด้วยจับฉลากนี่สีน้ำเงินสีม่วงสีเหลืองสีชมพูค่ะเดี๋ยวเราอันนี้เราเขียนใส่ตรงนั้นไว้นะคะว่าอันนี้เราขอทำให้เสร็จก่อนนะคะ5 อันค่ะเดี๋ยวขอทำสีชมพูให้เสร็จก่อนนะคะกำลังได้3 อันเพลินเจ็บมือด้วยเห็นไหมคะแดงเลยแดงทุกคนกำลังเคยเห็นใช่ไหมบิวมัดผมขึ้นนะคะกำลังเอาผมขึ้นเป็นคลิปแรกเนี่ยแต่ว่าเนี้ยจะเดี๋ยวเราขอเคลียร์สีชมพูให้เสร็จก่อนเพราะว่าเพิ่งได้แค่1 2 3เอาไม่เชื่อเหรอเนี่ยเดี๋ยวนึงดูว้ายตก1 2 3นี่แต่ว่าสีเราจะทำหมากใหญ่ด้วยนะคะคือความจริงจะเอาแค่5 อันนะคะแต่ว่าอันนี้เราจะทำเป็น6นะคะเพราะว่ารวมกับหมากใหญ่ด้วยนะคะแต่ละสีต้องมีหมากใหญ่ในเงียบๆหน่อยมีเสียงรบกวน I'm sorry เจ็บมากเนี่ยทำแบบนี้มันแข็งต้องออกจากการระวังหักด้วยนะคะวิธีการทำหรอง่ายๆของบิวมันจะเป็นตัว S แบบนี้นะคะเห็นไหมทำแบบนี้ได้เห็นกว่าจะเป็นตัว S นะคะต่อยากมากขอข้ามไปสีอื่นเลยได้ปะทำตามที่เราต้องการแต่ว่านี้เขากำกับมาให้คือเรากำกับเองเลยเราขอเว้นสีชมพูไปก่อนนะคะแล้วก็จะมาจับฉลากในนี่กันมีอยู่4 สีเฉดสีนะคะ4 สีได้มาแล้วไม่รู้มันเป็นสีอะไรเพราะว่าไม่ได้เป็นคนเขียนเองนะอย่านะสีน้ำเงินทั้งหมด5 อันเลยเอา3 อันค่ะแต่ว่าน้ำเงินมันเยอะนะถ้าจะเล่นอย่างนี้ก็เล่นกับเพื่อนๆก็ได้แต่วันนี้จัดรายการคนเดียวเพราะว่าไม่มีเพื่อนเล่นด้วยนี่น้ำเงินต่อง่ายมากชอบมากอันนี้เป็นสีแรกที่ต่อไงก็ถึงได้เยอะกว่าเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยแบบง่ายมากเลยเป็นตรงหูได้ปะ สง่ามาก
แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาใส่เราใส่ไปนะคะใส่เลยจุ้ยยาสามเมล็ดจุดนี่5 นาทีแล้วแป๊บเดียวนะมาละเนี่ยควรไปไหนนั่นออกไปอียะไม่ต้องกลัวมันไม่เหมือนHello Kittyเลยก็ขอให้ในจางกับก่อนด้วยนะคะพอเรียนเข้ามาพอไม่รู้นะคะต่อง่ายมากสีน้ำเงินในต่อง่ายมากบอกไว้ก่อนไอ้หมากใหญ่สีน้ำเงินเราต่อไปแล้วนะคะขออภัยในการที่ไม่ได้อัดคลิปตอนนั้นด้วยเพราะว่าเราไม่ว่างน้องอยู่น้องจะวุ่นวายนะคะนี่เป็นรูปหัวใจด้วยมันใช่ไหมแต่มันเป็นจริงๆนะสวยมากคนตั้งแต่ลงคลิปมาเดี๋ยวอันนี้จะไปดูอันต่อไปแล้วกันนะสร้างชแนลที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยมันเข้ากันไม่ได้จะบ้านสาวตลาดที่ไหนพ่อทำค่ะเดี๋ยวเราขอไปทำให้เสร็จก่อนแล้วกันนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าจะเป็นยังไงเราก็ทำเสร็จทั้ง3 อันแล้วนะคะโอเควันนี้เวลามันน้อยนะคะเดี๋ยวเราขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะคะสวัสดีค่ะ